ที่เป็นที่ท่องเที่ยวได้ก็ไม่ใช่เราเพราะท่านเองที่มาสนับสนุนมาส่งเสริมให้เราทำแบบนี้เมื่อก่อนเราอยู่ที่นี่เราก็อยู่แบบพอเพียงต้องเราสามัคคีกันรักกันไม่มีปัญหาใดๆแต่พอการท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ท่านมาส่งเสริมให้ที่นี่เป็นแบบนี้ทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้ไปตามที่ท่านต้องการแล้ววันนี้ปัญหาทุกอย่างมาโยนให้พี่น้องเราต้องวันนี้เป็นการเห็นใจจะไม่ส่งเสริมพัฒนาแก้ไขปัญหาแต่เรื่องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทุกแบบนี้มันได้ไหมผมกล้าพูดเลยพี่น้องทุกคนที่นี่เมื่อก่อนก็ปลูกผักกันทุกคนไม่มีใครตั้งรีสอร์ทก่อนพวกการท่องเที่ยวที่ท่านนำเข้ามาเราไม่ได้นำเข้ามาเราแค่ต้องการความต้องการของท่านคนไทยทุกประเทศท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมเราผลเสียผลกระทบตามมามากมายท่านกลับไม่รับรู้เลยกลับโยนให้เราเนี่ยลองคิดดูผมคนนั้นที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนพวกเราไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายดินแดนของเราแผ่นดินของเราที่ดินของเราเราไม่ได้ลุกป่าเราอยู่ที่นี่มาก่อนไปตายนู่นฝั่งนู่นเห็นไหมป่าไปตายสิไม่อยากให้ฝั่งนู่นท่านเดินแค่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำไปเนี่ยณปัจจุบันนี้ป่าลุกคนนะครับพี่น้องคนไม่ได้ลุกป่าจะมีพื้นป่าที่ไหนที่อุดมสมบูรณ์เท่าป่าอุทยานแห่งชาติภูทับเบิกกับปีลังกานี่น้อยนักในประเทศไทยเราอยู่กับเราอยู่กับป่าเราไม่ได้ทำลายป่าเราไม่เคยลุกป่าเลยแต่อุทยานมาที่หลังท่านบอกว่าพื้นที่ของเรามันเฉียงมันเอียงมันชันออกถนนได้ไม่ได้แล้วยังไง